นะครับทุกคนลมแรงมากเลยเนี่ยนะครับนี่ผ้าสีขาวอ่ะตรงบันไดดูดินี่นะครับนี่เล็กไม่เอาผ้ามาใช้ชู โอ้ลมแรงมากเลยครับลมแรงนี่ครับลมแรงมันมาทางนี้แล้วก็มันไปอีกทางนี้ลมหมุนเฮ้ยพี่มองไม่เห็นมันน่าจะเป็นพายุหรือไม่ก็มันโดแหละฝนตกปล่อยๆนิดนึงมันก็ปกติของมันถ้าเวลามันมีลมแรงมันจะพัดเอาน้ำลงมามันอะไรนี่นั่นด้วยชุดเอาไปอยู่ข้างนอกอ่ะไปอยู่ข้างนอกเลยไปตอนนี้ผมก็เย็นป้องผมก็ลงแรงออกไปไม่ได้แล้วด้วยออกไปไม่ได้แบบนี้ที่ไม่ออกไปตายยายทิพย์ออกไปอ่ะจะออกไปตามลมมันจะหยุดแล้วมาแล้วที่แล้ววันนั้นมันตกแล้วมาไอ้แฟงเป็นไงมึงอะเดี๋ยวระวังโดนลมพัดจักรยานปิวนะเว้ยมาแล้วจักรยานมันหนักก็ยังไม่ฟิวหนูต้องใส่แว่นอะใส่แว่นนะกูฟ้าเพราะว่ามันแบบถ้ามันมีฝนปล่อยมันปกติของมันพายุเป็นอย่างนี้แหละเฮ้ยดูฝนนี่เฮ้ยดูนี่เลยเขาไม่ได้เรียกว่าฝนนี่ครูเขาเรียกว่าปล่อยฝนมันปล่อยแต่มันไม่ได้เยอะดูนี่มันตกมานิดนึงแต่มันไม่ได้เยอะมากมันเป็นปกติของพายุก้อนเมฆปิวเลยอ่ะมันเป็นปกติของพายุก้อนเมฆแมงปิวกระหน่ำเลยโหวันนี้จะตั้งใจเล่นกับไอฟินในมุกดีๆซะหน่อยโอ้โหเห็นนะครับดูนี่ลมทั้งนั้นเลยครับเนี่ย